ระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกล่าวโอมนาโถสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิกล่าวธัมโมนาโถสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิกราบสังฆไม่นานถูกขอเชิญทุกท่านน้อมกราบพระอาจารย์และเชิญพร้อมกันนะคะกราบกราบกราบน้อมกราบแม่ชีสะอิ่งด้วยนะคะนิมนต์พระอาจารย์แสดงธรรมเจ้าค่ะเจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้เป็นสมาชิกกลุ่มวิปัสสนาวันนี้จะบรรยายเรื่องอินทรีย์พูดถึงอินทรีย์แล้วเราก็จะหมายถึงสิ่งที่เป็นใหญ่เพราะว่าอินทรีย์เนี่ยอินทรีย์แปลว่าเป็นใหญ่พูดง่ายๆเข้าใจง่ายๆว่าเช่นนกอินทรีนกอินทรีเนี่ยมันเป็นนกที่ใหญ่ไหมไม่ใหญ่แต่ว่าเป็นนกที่แข็งแรงที่สุดในบรรดานกด้วยกันที่มีตัวกันเนี่ยแสดงว่าอินทรีเนี่ยก็แปลว่าเป็นใหญ่สัญลักษณ์ของประเทศสหรัฐอเมริกาก็เป็นสัญลักษณ์ของนกอินทรีบ่งบอกถึงว่าเป็นใหญ่ด้วยแข็งแรงด้วยทรหดอดทนนกอินทรีเนี่ยเป็นนกที่แข็งแรงแล้วก็ทรหดอดทนอยู่ได้ในสภาพที่มีภัยธรรมชาติเช่นแห้งแล้งอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็สามารถเอาตัวรอดได้นี่เปรียบเทียบว่านกอินทรีเป็นพญานกซึ่งประเทศสหรัฐอเมริกาก็เอาสัญลักษณ์ของนกอินทรีนี่มาเป็นสัญลักษณ์ของประเทศสหรัฐอเมริกาแต่ว่าโดยความหมายภาษาบาลีอินทรีย์ก็แปลว่าสภาวะที่เป็นใหญ่กล่าวคือความสามารถที่ทำให้ทำซึ่งเกิดอาศัยอยู่ในตนเป็นไปในอำนาจของตนโดยประการทั้งปวงเป็นใหญ่เนี่ยเป็นใหญ่ในหน้าที่ขออนุญาตแชร์หน้าจอเป็นใหญ่ในหน้าที่เช่นว่าจักขุนสีก็เป็นใหญ่ในการมองเห็นอย่างนี้เป็นต้นนะชื่อว่าอินทรีย์เป็นใหญ่ในหน้าที่ของตนในที่นี้หมายถึงว่าจะเป็นอะไรเป็นตาตาก็อินทรีย์จักขุนสีก็เป็นใหญ่ในการเห็นรูปโสตินทรีย์ก็เป็นใหญ่ในการฟังเสียงอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าเป็นใหญ่เฉพาะ
เฉพาะส่วนนั้น เช่นจักขุนตรีเป็นใหญ่ในการเห็นรูป แต่ว่าไม่ใช่เป็นใหญ่ในการฟังเสียงนะคือจะเป็นใหญ่อะไร ก็เป็นใหญ่ในธรรมที่อาศัยตนให้เป็นไปอำนาจของตนเท่านั้นแสดงว่าธรรมที่ไม่ได้อาศัยตนก็ไม่ได้เป็นใหญ่เลยเป็นใหญ่หมายความว่าสามารถทำที่อาศัยตนเนี่ยให้เป็นไปในอำนาจของตนแสดงถ้าทำที่ไม่ได้อาศัยตนหรือไม่ได้ก็ไม่สามารถที่จะแผ่อำนาจไปในส่วนอื่นได้ก็เป็นใหญ่ในส่วนของตนเท่านั้นถ้าพูดถึงอินทรีย์แล้วก็เป็นหนึ่งในวิปัสสนาภูมิในวิปัสสนาภูมิพูดถึงอินทรีย์ไว้22ประการประกอบไปด้วย1จักขุนทรีย์2โสตินทรีย์3คานินทรีย์4ชิวหินทรีย์5กายินทรีย์6อิทธินทรีย์7ปุริสินทรีย์8ชีวิตินทรีย์9มนินทรีย์10สุขินทรีย์11ทุกขินทรีย์12โสมนัสสินทรีย์13โทมนัสสินทรีย์14อุเปกขินทรีย์15สัตทินทรีย์16วิริยินทรีย์17สตินทรีย์18สมาธินทรีย์19ปัญญินทรีย์20อนัญญาตัญญัตสามีตินทรีย์21อัญญินทรีย์22อัญญาตาวินทรีย์เรียกว่าอินทรีย์22ถ้าในวงการวิปัสสนาก็เป็นที่รู้กันดีว่าอินทรีย์ในที่นี้หมายถึงอินทรีย์22ไม่ได้หมายถึงนกอินทรีนกอินทรีเนี่ยเป็นแค่ตัวอย่างอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบเฉยๆแต่อินทรีย์ในที่นี้หมายถึงสภาวะที่เป็นใหญ่ในรูปนามขันธ์ห้าซึ่งเป็นอารมณ์วิปัสสนาใจไรได้รู้พระพุทธเจ้าได้ตรัสอินทรีย์ไว้เพื่อที่จะให้ผู้ปฏิบัติเนี่ยได้พิจารณารูปนามขันธ์ห้าว่ารูปนามขันธ์ห้าเนี่ยบรรดาอินทรีย์ทั้ง22เนี่ยมีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเมื่อได้ฟังอินทรีย์แล้วก็จะอาจจะพอจะเข้าใจบ้างแต่ก็จะได้อธิบายขยายความละเอียดโดยละเอียดจะละเอียดหรือไม่ละเอียดก็พอที่มีข้อมูลจะหามาได้ที่ว่ามี22เนี่ยประการที่1จักขุนทรีย์ก็เป็นใหญ่ในการเห็นรูปองค์ธรรมได้แก่จักขุภาษาทรูปโสตินทรีย์เป็นใหญ่ในการได้ยินเสียงองค์ธรรมได้แก่โสตภาษาทรูป3คานินทรีย์เป็นใหญ่ในการได้กลิ่น
องค์ธรรมได้แก่คานะประสาทรูป 4. ชิวหินสีเป็นใหญ่ในการลิ้มรส องค์ธรรมได้แก่ชิวหาประสาทรูป 5. กายินทรีย์เป็นใหญ่ในการที่ได้รับสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งเป็นประการใด องค์ธรรมได้แก่กายประสาทรูป 6. อิทธินรีธรรมชาติเป็นผู้ปกครองในการแสดงออกทางภาวะเพศแสดงออกว่าให้ปรากฏในความเป็นหญิง องค์ธรรมได้แก่อิทธิภาวรูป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 ก็มีสองรูปเท่านั้นแหละรูปหญิงกับรูปชายไม่มีรูปอื่นนะมีแค่รูปหญิงกับรูปชายเท่านั้นส่วนจะว่าจะเป็นหญิงเป็นชายนั่นก็แล้วแต่บางทีเรามองว่าเป็นหญิงแต่อาจจะไม่ใช่หญิงก็ได้มองว่าเป็นชายอาจจะไม่ชายก็ได้แต่ว่าภาวะเนี่ยอิทธิภาวรูปนี่เปลี่ยนแปลงไม่ได้จะมาหลอกชาวโลกไม่ได้อิทธิภาวรูปก็คืออิทธินรีอิทธิภาวรูปผู้หญิงก็คือผู้หญิงจะมาหลอกชาวโลกว่าเป็นผู้ชายนั้นไม่ได้ก็7ปุริสินทรีย์ธรรมชาติเป็นผู้ปกครองในการแสดงออกทางภาวะเพศให้ปรากฏในความเป็นชายองค์ธรรมได้แก่ปุริสาภาวรูป 8ชีวิตินทรีย์ธรรมชาติเป็นผู้ปกครองรูปนามที่เกิดร่วมด้วยกับตนให้ตั้งอยู่หรือให้เป็นไปได้ในทิฏฐิคติของรูปและนามนั้นๆองค์ธรรมได้แก่ชีวิตรูปและชีวิตินทรีย์เจตสิกชีวิตินทรีย์นี่เป็นทั้งรูปเป็นทั้งเจตสิกนะจริงๆแล้วอยู่คนละหมวดรูปเจตสิกรูปจิตจิตเจตสิกรูปนิพพานเจตสิกรูปนิพพานแต่ว่าเจตสิกก็อยู่หมวดเจตสิกรูปก็มีรูป28อยู่กันคนละหมวดแต่ชีวิตตินทรีย์เนี่ยอยู่ทั้งในหมวดรูปและอยู่ในหมวดเจตสิกเป็นทั้งรูปเป็นทั้งเจตสิกมนินทรีย์เป็นใหญ่ในการที่จะเป็นประธานในธรรมที่เกิดร่วมกันกับตนเพราะเป็นหัวหน้าซึ่งจะทำให้ธรรมทั้งหลายเป็นไปในอารมณ์องค์ธรรมได้แก่จิตทั้งหมดจิตทั้งหมดหมายความว่าทำไมต้องจิตทั้งหมดก็จิตมันมีหลายดวงจิตทั้งหมดก็โดยย่อก็89ดวงโดยพิสดารก็121ดวงจิตทั้งหมดนั่นแหละเรียกว่ามนินทรีย์10สุขินทรีย์ธรรมชาติที่จะให้รับรู้ความสุขทางกายองค์ธรรมได้แก่เวทนาเจตสิกที่ประกอบในสุขสหคตะกายวิญญาณจิตอันนี้ก็เป็นองค์ประกอบว่าเป็นเวทนาอินทรีย์ที่เป็นเวทนา11ทุกขินทรีย์ปรากฏความทุกข์ทางกายทุกทางกายนะ
ทุกขินรีนี่ความทุกข์ทางกาย ในเวลาที่ประสบกับอนิจจารมณ์องค์ธรรมไม่แก่เวทนาเจตสิกที่ประกอบในทุกขะสหคตะกายวิญญาณจิตทุกกาย 12. โสมนัสสินสีธรรมชาติที่เป็นเวทนานะมีความสุขทางใจนะองค์ธรรมไม่แก่เวทนาเจตสิกที่ประกอบในโสมนัสสหคตะจิต 62อันนี้มี 13. โทมนัสสินสีความโทมนัสที่ประกอบกับอนิจจารมณ์ทางมโนทวารองค์ธรรมไม่แก่เวทนาเจตสิกที่ประกอบในโทสะมูลจิต2 ดวงโทมนัสนี่มีในโทสะมูลจิต2 ดวงเท่านั้นนะจิตดวงอื่นไม่มีนะมีแค่2 ดวงแค่นั้นแหละมีสสังขาริกกับอสังขาริกมีโทมนัสแล้วก็ปฏิฆะปฏิฆะนี่ก็เป็นโทสะมาจากโทสะมี2 ดวงแค่นั้นแหละประกอบในจิต2 ดวงแค่นั้นจะบอกที่ประกอบในโทสะมูลจิต2 ดวงอุเบกขินสีความเป็นอุเบกขาทำให้รู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์เฉยๆองค์ธรรมไม่แก่เวทนาเจตสิกที่ประกอบในอุเบกขาสหคตะจิต 55มีเจตสิกประกอบร่วม55เนี่ยอุเบกขาเนี่ย15สัตทินรีความเชื่อความเลื่อมใสในอารมณ์ที่เป็นกุศลองค์ธรรมได้แก่ศรัทธาเจตสิกที่ประกอบในโสพลจิต 91 16วิริยินทรีย์ความเพียรขึ้นสู่อารมณ์ทั้ง6เป็นกุศลและอกุศลองค์ธรรมได้แก่วิริยะเจตสิกในวิริยะสัมปยุตจิต 105ในนี้เป็นทั้งกุศลและอกุศลนะเพราะว่าวิริยะเจตสิกเนี่ยอยู่ในหมวดปกิณณกะเจตสิก6เป็นทั้งกุศลและอกุศลเป็นอัญญสมานาเจตสิกเป็นได้ทั้งกุศลและอกุศลวิริยะเจตสิกสตินทรีย์ระลึกรู้ในอารมณ์ที่ตนต้องการองค์ธรรมได้แก่สติเจตสิกในโสพลจิต 91อันนี้เป็นฝ่ายดีอย่างเดียวฝ่ายดีอย่างเดียวเป็นอยู่ในหมวดโสพลเจตสิก18สมาธินทรีย์จิตเป็นสมาธิตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์ที่ตนต้องการให้อยู่นั้นองค์ธรรมได้แก่เอกคตาเจตสิกที่มีในจิต72 ดวงเอกคตาเจตสิกนี่ก็อยู่ในสัพพจิตตสาธารณเจตสิกคือประกอบในจิตทุกดวงเป็นสมาธินี่ก็ส่วนมากก็เป็นกุศลนะแต่ว่ามันก็ประกอบในจิตทุกดวงแหละเอกคตาเนี่ยนะเอกคตาเจตสิก
สมาธิ19ปัญญีสีธรรมชาติที่รู้ทำให้รู้เนี่ยทำให้รู้ความเป็นจริงตามเหตุผลของสภาวธรรมองค์ธรรมได้แก่ปัญญาเจตสิกที่ประกอบในญาณสัมปยุต47หรือ79ถ้านับโดยย่อก็47นับโดยพิสดารก็79นับด้วยอำนาจองค์ฌานที่ในโลกุตระเนี่ยเขาจะนับหนึ่งนับหนึ่งเรียกว่านับหนึ่งดวงโสดาปฏิมาคจิตเนี่ยนับหนึ่งดวงนี่แบบไม่ไม่ได้เข้าฌานเป็นแบบสุขาวิปัสสโกไม่ได้เจริญฌานนะก็คือบรรลุเลยเจริญวิปัสสนาแล้วก็บรรลุเลยเป็นพระโสดาบันเลยก็ไม่ได้เข้าฌานไม่ได้เจริญสมถะมาก่อนนี่เขาจึงแยกกันว่าเอ๊ะทำไมนับโดยย่อทำไมนับโดยพิสดารถ้านับโดยย่อคือผู้ที่เจริญวิปัสสนาล้วนไม่ได้เจริญสมถะไม่ได้เจริญฌานมาก่อนแล้วก็บรรลุโสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผลอนาคามิมรรคอนาคามิผลสกทาคามิมรรคสกทาคามิผลไปเลยแล้วก็อรหัตมรรคอรหัตผลไปเลยอย่างนี้ก็มีดวงอย่างละดวงโสดาปฏิมรรคจิตหนึ่งดวงสกทาคามิมรรคจิตหนึ่งดวงอนาคามิมรรคจิตหนึ่งดวงอรหัตมรรคจิตหนึ่งดวงโสดาปฏิผลจิตหนึ่งดวงสกทาคามิผลจิตหนึ่งดวงอนาคามิผลจิตหนึ่งดวงอรหัตผลจิตหนึ่งดวงนับอย่างนี้ก็นับอย่างละหนึ่งละหนึ่งแสดงว่าองค์นั้นไม่ได้เจริญฌานมาก่อนเจริญวิปัสสนาล้วนก็บรรลุแบบแห้งแล้งแต่ถ้านับโดยพิสดารก็นับด้วยองค์ฌานห้าก็แสดงว่าผู้ที่เจริญธรรมถะแล้วก็เข้าฌานก็จะนับเป็นจิตก็เป็นนับเป็นดวงปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานและปัญจมฌานด้วยอำนาจฌานห้าจิตแต่ละดวงก็ไม่เหมือนกันเพราะว่าองค์ฌานที่หนึ่งแต่ละองค์แต่ละองค์ฌานเนี่ยก็ละองค์ฌานได้ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จะมานับรวมกันไม่ได้พอถึง20อนัญญาตัญญัตสามีตินสีธรรมที่เป็นผู้ปกครองในธรรมที่เกิดร่วมกับตนในกิจที่จะทำให้รู้อริยสัจจะทำทั้งสี่ที่ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยในวัฏฏะสงสารรู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นมีมีรูปวิเคราะห์เพื่อจะให้เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมไม่ค่อยเข้าใจโดยชื่อแล้วเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เขาก็อธิบายเพิ่มเติมมีรูปวิเคราะห์ว่าคำว่าอนัญญาตัญญัตสามีตินสีแปลว่าอินทรีย์ของผู้ที่ดำรงอยู่ในโสดาปฏิมัคผู้ปฏิบัติธรรมด้วยความตั้งใจว่าเราจักรู้อริยสัจสี่หรือ
พระนิพพานที่ยังไม่รู้แจ้งหมายถึงปัญญาในโสดาปัตติมรรคมีรูปวิเคราะห์ว่าดังนี้นะเป็นภาษาบาลีเป็นมัชเชโลปีทัตถีตับปุริตตสมาสถ้าผู้ที่เรียนบาลีก็จะเข้าใจว่าคือมัชเชโลกคือลบตรงกลางแล้วก็เอาอินทรีย์นี้เข้าไปไปสนธิก็เลยเป็นอนัญญาตัญญัตสามีตินสีก็คือลบศัพท์ตรงกลางไปนี้เป็นโลกุตระเป็นโสดาปัตติมรรคจิตเป็นโสดาปัตติมรรคจิตนะเป็นโลกุตระ21 20องค์ธรรมได้แก่ปัญญาเจตสิกที่ประกอบในโสดาปัตติมรรคจิต1 ดวงนี่นับ1 ดวง21อัญญินทรีย์ธรรมชาติที่เป็นผู้ปกครองในธรรมชาติที่เกิดร่วมกับตนในกิจที่จะทำให้รู้ธรรมที่เป็นโสดาปัตติมรรคปัญญาที่เคยรู้มาแล้วนั้นทำให้ยิ่งขึ้นไปอธิบายขยายความคำว่าอัญญินทรีย์แปลว่าอินทรีย์ของบุคคลผู้รู้โดยคล้อยตามขอบเขตที่ปฐมมรรคได้รู้แล้วหมายถึงปัญญาในมรรคเบื้องบน3มรรคเบื้องบน3คือสักทาคามิมรรคจิตอนาคามิมรรคจิตอรหัตมรรคจิตผลเบื้องต่ำ3คือโสดาปัตติผลจิตสักทาคามิผลจิตอนาคามิผลจิตคำว่าต่ำในที่นี้หมายความว่าต่ำจากอรหัตผลจิตคือยังเหลืออยู่อีก1 ดวงรูปวิเคราะห์ก็เป็นฉัตรถีตัพปุริสสมาสธรรมดาเอาเข้าไปสนธิกันเฉยๆไม่มีอะไรนี่ง่ายๆเข้าใจง่ายๆองค์ธรรมได้แก่ปัญญาเจตสิกที่ประกอบในโลกุตระจิต6 ดวงเว้นโสดาปัตติมรรคจิตและอรหัตผลจิต6 ดวงก็คือเว้นดวงที่1กับดวงที่8ประการสุดท้ายอัญญาตาวินสีธรรมชาติที่เป็นผู้ปกครองในธรรมที่เกิดร่วมกับตนในกิจที่จะทำให้รู้แจ้งในธรรมที่สุดแห่งทุกข์คือปัญญาที่รู้ความสิ้นทุกข์อันเป็นกิจที่จะต้องรู้อีกนั้นไม่มีแล้วทำให้เป็นภักขีนาศพผู้ทำอาสวะให้สิ้นไปโดยเด็ดขาดอธิบายขยายความคำว่าอัญญาตาวินตีแปลว่าอินทรีย์ของภักขีนาศพผู้รู้แจ้งแล้วมีวิเคราะห์อัญญาตาวิโนอินทริยังอัญญาตาวินทริยังเป็นฉัตรถีตัพปุริสสมาสธรรมดาไม่มีมัชชิโลกแต่ประการใดก็ทนที่เข้าไปเฉยองค์ธรรมได้แก่ปัญญาเจตสิกที่ประกอบในอรหัตผลจิต1 ดวงญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในบรรดาอินทรีย์22เนี่ยก็มีอินทรีย์5ซ้อนอยู่ในนี้ด้วยมีอินทรีย์5ถ้าพูดถึงอินทรีย์5ก็หมายถึงสัตทินทรีย์เป็นต้น
อินทรีย์ห้าเนี่ยในบรรดาอินทรีย์22นี้ก็มีอินทรีย์ห้ารวมอยู่ในนี้อินทรีย์ห้าก็คือลำดับที่15เนี่ยสัตทินรี16วิริยินทรีย์17สตินทรีย์18สมาธินทรีย์19ปัญญินทรีย์จำง่ายๆว่าอินทรีย์22เนี่ยก็มีอินทรีย์ห้าอยู่ในนี้ก็คือ15 16 17 18 19 5แล้วก็มีอายตนะภายในอีก6 5กับ6 5กับ6เป็น11นะ5กับ6เป็น11อันนี้5ก่อนมีอินทรีย์ห้าเนี่ยแล้วก็มีอินทรีย์ที่เป็นเวทนาอีกห้าอินทรีย์ที่เป็นเวทนาอีกห้าก็คือสุขินทรีย์ทุกสุขทางกายทุกขินทรีย์ทุกทางกายโสมนัสสินทรีย์สุขทางใจโทมนัสสินทรีย์ทุกทางใจอุเบกขินทรีย์เฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์ก็เป็นอินทรีย์ที่เป็นเวทนาอีกห้ารวมเป็น10แล้ว10แล้วก็มีอายตนะภายใน6อายตนะภายใน6ก็คือจักขุตา2ส่วน4หูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจก็เป็น16แล้วอินทรีย์ห้าแล้วก็มาอินทรีย์ที่เป็นเวทนาห้าเป็น10แล้วก็อายตนะภายใน6เป็น16แล้ว16ก็เหลืออีกนี่เข้ามาแทรกอีก3นี่เข้ามาแทรกก็คืออิทธินรีความปรากฏเป็นหญิงอิทธิเผารูปปุริสินทรีความปรากฏเป็นชายชีวิตินทรีความให้ดำรงอยู่ได้ในทิฏฐิขณะในทิฏฐิขณะนั้นนะมันมีอุปาคะทิฏฐิพังคะอุปาทขณะทิฏฐิขณะแล้วก็พังคะขณะอุปาทะก็เกิดทิฏฐิขณะก็คือดำรงอยู่แล้วก็พังคะขณะก็ดับไปชีวิตินทรีย์ในที่นี้ให้ตั้งอยู่ในทิฏฐิขณะคือให้ดำรงอยู่ไม่ใช่เกิดนี่มีภาวนะเดียวเกิดเสร็จแล้วเสร็จเลยแล้วก็เป็นทิฏฐิขณะแล้วก็พังคะขณะมันก็ดับไปอย่างนี้เป็นต้นนั้นชีวิตินทรีย์ที่ยังมีอยู่เนี่ยรูปนามขันธ์5ที่ยังมีอยู่เนี่ยก็คืออยู่ในทิฏฐิขณะไม่ใช่อุปาทขณะไม่ใช่พังคขณะให้เป็นไปในทิฏฐิขณะดำรงอยู่เนี่ยเรียกว่าทิฏฐิขณะ
ของรูปและนามนั้นๆองค์ธรรมก็ชีวิตรูปและชีวิตจินจีเจตสิกเมื่อกี้เป็น16บวกอีก3ก็เป็น19แล้วก็มีโลกุตระอีก19ละ19เนี้ยเป็นโลกิยะ20 21 22เนี่ยเป็นโลกุตระก็บวกอีก3 19 20 21 22ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายพออธิบายอย่างนี้แล้วพอจะแยกแยะเข้าใจได้ในเรื่องของอินทรีย์22แต่ว่าในโลกุตระเนี่ย3เนี่ย20 21 22เนี่ยคงจะรู้ได้เฉพาะสุตตมยปัญญาเท่านั้นนะเรายังเข้าไม่ถึงเรายังไม่เข้าไม่ถึงสภาวะนั้นเพราะยังไม่ได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติมัคคจิต20เนี่ยอานัญญาตัญญัตสามีตินสีเนี่ยองค์ธรรมได้แก่ปัญญาเจตสิกที่ประกอบในโสดาปัตติมัคคจิตคือเรายังไม่ถึงเราก็ไม่รู้เราไม่สามารถเข้าถึงได้แล้วพอถึงโสดาปัตติมัคคจิตเนี่ยนะก็จะจิตก็จะเล่นสู่โสดาปัตติผลจิตทันทีนะต่อเนื่องเลยไม่มีชาวนะจิตอื่นหรือวิถีจิตอื่นมาขั้นโดยเด็ดขาดจะบอกว่าบรรลุโสดาปัตติมัคแล้วยังมีอย่างอื่นมาขัดขวางไหมไม่มีเป็นไปไม่ได้นะพอเจตสิกที่ประกอบไม่โสดาปัตติมัคจิตแล้วเนี่ยจิตก็เล่นสู่โสดาปัตติผลจิตต่อเนื่องเลยไม่มีชาวนะจิตอื่นหรือวิถีจิตอื่นมาขั้นต้องต้องบรรลุต่อเนื่องไปเลยพอบรรลุโสดาปฏิผลจิตแล้วอันนั้นก็อาจจะมีอื่นมาขั้นได้แสดงว่าผู้ที่บรรลุโสดาปฏิมัคจิตนั้นก็ต้องบรรลุโสดาปฏิผลจิตแน่นอนส่วนจะบรรลุต่อไปสกทาคามิมัคจิตต่อไปนั้นอันนั้นคนละเรื่องแหละต้องบำเพ็ญบารมีต่อไปหรือว่าจะบรรลุต่อไปอีกก็อันนั้นก็มีก็ว่ากันไปอีกดวงหนึ่งก็เหมือนกันถ้าจิตถึงสกทาคามิมัคจิตแล้วจิตก็จะเล่นสู่สกทาคามิผลจิตทันทีต่อเนื่องเหมือนกันระหว่างมรรคจิตกับผลจิตนี้ไม่มีชาวนะอื่นมาขั้นกลางเด็ดขาดต้องบรรลุต่อไปเลยเพราะฉะนั้น3องค์สุดท้ายเนี่ยเป็นองค์ธรรมของโลกุตระก็เป็นโสดาปัตติมัคจิตและทำไมเขาจึงมากล่าวแค่ว่าทำไมแค่กล่าวแค่ว่าโสดาปัตติมัคจิตก็เพราะว่ามันจิตคนละดวงกันโสดาปัตติมัคจิตและโสดาปัตติผลจิตเนี่ย
มันคนละดวงกันนะมันคนละดวงกันก็จริงแต่ไม่มีวิธีจิตอื่นมาขั้นต้องวิ่งต่อเนื่องกันทันทีบรรลุโสดาปัตติมรรคก็ต้องโสดาปัตติผลต่อเนื่องทันทีถึงจิตคนละดวงกันก็จริงอ่ะแต่ว่าก็ต้องต่อเนื่องกันเพราะฉะนั้นเขาจึงกล่าวแยกว่าเฉพาะ20เนี่ยปัญญาเจตสิกที่ประกอบในโสดาปัตติมรรคจิต1 ดวงแต่พอมาอัญญินทรีย์นี่รวมมาเลย6 ดวงก็คือมรรคเบื้องบน3และมรรคเบื้องล่าง3 6 ดวงเบื้องบนก็คือบนจากโสดาปัตติมรรคจิต3แล้วก็เบื้องล่าง3ล่างจากอรหัตผลจิตก็ยังเหลือจิตอีก1 ดวงก็คือสุดท้ายอัญญาตาวินสีนี่เป็นอรหัตผลจิตองค์ธรรมได้แก่ปัญญาเจตสิกที่ประกอบในอรหัตผลจิต1 ดวงญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็มีในบรรดา22เนี่ยก็ได้แยกแยะให้ญาติโยมได้ทราบเข้าใจได้แล้วคราวนี้มาอธิบายต่อว่าในบรรดาอินทรีย์ที่เป็นนามท่านกล่าวมนินทรีย์ก่อนเพื่อแสดงว่าความยึดมั่นอัตตาในหมู่นามย่อมมีได้ด้วยการไม่กำหนดรู้อินทรีย์เหล่านี้และความพ้นจากความยึดมั่นย่อมมีได้ด้วยการกำหนดรู้ท่านกล่าวอินทรีย์คือเวทนา5อินทรีย์เวทนา5ก็คือที่อินทรีย์ที่10 ถึง 14ก็มีสุขินทรีย์ทุกขินทรีย์โสมนัสสินทรีย์โทมนัสสินทรีย์และอุเบกขินทรีย์ต่อจากนั้นแสดงว่าอัตตาที่ไม่มีรูปนั้นเป็นสภาพเศร้าหมองและกระสับกระส่ายด้วยอำนาจอินทรีย์เหล่านี้อีกอย่างหนึ่งความยึดมั่นว่าเป็นสุขหรือทุกข์ในอัตตาย่อมมีได้ด้วยการไม่กำหนดรู้อินทรีย์เหล่านี้และความหลุดพ้นจากความยึดมั่นมีได้ด้วยการกำหนดรู้อะไรกำหนดรู้เวทนาต้องกำหนดรู้ถ้าไม่กำหนดรู้ก็ไม่หลุดพ้นได้เพราะการกำหนดรู้เวทนาเป็นทุกข์สุขก็ต้องกำหนดรู้ทุกข์กับทุกข์หนอทุกข์หนอสุขก็สุขหนออุเบกขาล่ะก็เฉยหนอนะจะมาบอกว่าเบกขาไม่ต้องกำหนดหรอกไม่ได้อุเบกขาก็ต้องกำหนดเพราะเขาบอกว่าเวทนาเขาไม่ได้บอกว่าเวทนา4เวทนาสุขหรือทุกข์ในอัตตาย่อมมีได้ด้วยการไม่กำหนดรู้แล้วก็หลุดพ้นได้ด้วยการกำหนดรู้อะไรก็กำหนดรู้เวทนานี่นะก็สุขทางกายทุกทางกายทุกสุขทางกายทุกทางกายแล้วก็สุขทางใจทุกทางใจแล้วก็เฉยก็ต้องกำหนด
เพราะว่าเฉยๆก็เป็นเวทนาเหมือนกันเป็นอทุกขมสุขเวทนาเป็นเบขาเวทนาเหมือนกันเฉยๆก็เป็นเวทนา ก็อยู่ในเวทนาห้าเหมือนกัน ก็ต้องกำหนดรู้ถ้าไม่กำหนดรู้ก็ไม่ครบเฉยๆทำไมไม่กำหนดล่ะก็เผลอเผลอสติดิก็กำหนดรู้ก็ต้องกำหนดรู้หมดแหละทั้งห้าเนี่ยแหละเพราะว่าก็อยู่ในชุดเดียวกันเฉยๆก็ต้องกำหนดรู้ด้วยแล้วก็กล่าวอินทรีย์ห้ามีศรัทธาเป็นต้นต่อจากนั้นเพื่อแสดงปฏิปทาสำหรับชำระความเศร้าหมองนั้นหรือเพื่อพ้นจากความยึดมั่นนั้นอินทรีย์ห้าเนี่ยเพื่อชำระความเศร้าหมองในทุกๆเนี่ยมันเป็นทุกข์ก็เศร้าหมองเนี่ยสุขก็ทุกข์สุขมันก็ไม่ยั่งยืนทุกข์มันก็ไม่ยั่งยืนเพราะว่ามันไม่เที่ยงอินทรีย์ห้ามีศรัทธาเป็นต้นเนี่ยก็เป็นข้อปฏิบัติเพื่อที่จะชำระความเศร้าหมองของจิตเหล่านั้นท่านกล่าวอินทรีย์ที่เป็นโลกุตระไว้สามก็คือ20 21 22ไว้ในที่สุดเพื่อแสดงเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดของการบรรลุความหมดจดด้วยปฏิปทานั้นเบื้องต้นคืออะไรเบื้องต้นก็คือ20เนี่ยเบื้องต้นคือ20ก็โสดาปฏิมักจิต1ดวงท่ามกลางก็คืออัญญินทรีย์ก็คือมรรคเบื้องบน3และมรรคเบื้องต่ำ3รวมเป็น6นี้เรียกว่าท่ามกลางที่สุดก็คืออรหัตผลจิตอัญญาตาวินทรีย์อรหัตผลจิต1ดวงก็คือที่สุดเพื่อจะแสดงเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดของการบรรลุความหมดจดด้วยปฏิปทานนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเมื่อได้ฟังการบรรยายเรื่องอินทรีย์แล้วก็คงจะพอเข้าใจต่อไปก็จะได้ไม่ต้องสงสัยละเรื่องอะไรต่างๆเวทนากำหนดอย่างเดียวสุขทุกเวทนาอย่างเดียวกำหนดอย่างเดียวกำหนดรู้อย่างเดียวสุขก็สุขหนอสุขหนอทุกข์ก็ทุกข์หนอตั้งข้อสังเกตนะว่าทุกข์เนี่ยสุขเนี่ยอยู่ไม่นานนะสุขเนี่ยอยู่ไม่นานตั้งข้อสังเกตเนี่ยสุขอยู่ไม่นานอ่ะเดี๋ยวมันก็ดับไปเดี๋ยวก็ทุกข์อีกแล้วทุกข์เนี่ยอยู่นานเห็นชัดว่ามันมีแต่ทุกข์นะทุกขาชาติปุนับปุนังเนี่ยการเกิดเป็นทุกข์ลำไปมันมีแต่ทุกข์มันเห็นได้ชัดเวลาเราปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเราจะได้เห็นทุกข์ชัดเลยจะเห็นทุกข์ชัดหรือเห็นทุกข์ชัดแล้วมันดีมันจะได้เบื่อหน่ายไงถ้าไม่เห็นทุกข์มันก็ไม่เบื่อหน่ายนะหรือว่าคนเห็นแต่สุขไม่เห็นมันทุกข์ตรงไหนนะก็มีความสุขดีนั่นแหละไม่เห็นทุกข์แสดงว่านิพพิทายานยังไม่แก่กล้านะปัญญาเจตสิกยังไม่เข้าขั้นนะพระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกอย่ามาว่าสุขอยู่นั่นแหละคือมันไม่ใช่แล้วมันไม่เข้าขั้นแล้วยังหลงอยู่นะยังหลงว่าเป็นมันสุขมันเป็นทุกข์ตรงไหนท่านว่าเป็นทุกข์โยมไม่เห็นว่ามันเป็นทุกข์ตรงไหนอ๋อโอ้อยากจะทุกข์ไหมเนี่ย
พอถึงเวลามันเห็นเอง ไม่ต้องไปอยากทุกข์มันหรอกใครอยากทุกข์ไม่มีใครอยากทุกข์อยากจะสุขทั้งนั้นแหละแต่พอถึงเวลามันเห็นเองทุกข์อ่ะมันทุกข์มันของจริงอ่ะเพราะทุกขะอริยสัจเนี่ยเพราะทุกข์เนี่ยเป็นของจริงถ้าสุขอ่ะไม่ใช่ของจริงพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสว่ามันทุกขะอริยสัจเนี่ยไม่มีนะทุกขะอริยสัจไม่มีนะมีแต่ทุกขะอริยสัจทุกข์เนี่ยของจริงแสดงว่าถ้าสุขนั้นมันไม่ใช่แหละมันของปลอมแหละมันของปลอมจริงหรือเปล่าก็ต้องพิสูจน์กันว่าสุขมันจะอยู่ได้นานแค่ไหนผลที่สุดแล้วพอสุขมันดับไปมันก็มีแต่ทุกข์กันนั่นแหละยกตัวอย่างเช่นคนแก่บางบางทีคนหนุ่มคนสาวอาจจะไม่เห็นนะแต่คนแก่เนี่ยเริ่มเห็นแล้วโอ้ยลุกก็โอ้ยนั่งก็โอ้ยมันปวดเมื่อยมันตัวมันหนักไปหมดนะเดี๋ยวก็เป็นโรคนั่นโรคนี่โรคโอ้สารพัดโรคเริ่มจะเห็นแล้วนะโอ้ทุกข์นะเพราะฉะนั้นก็ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายปัญญาเจตสิกจะเจริญแก่กล้าก็ต้องด้วยการกำหนดรู้เวทนาทั้งห้าในเรื่องของอินทรีย์นี่ก็เป็นอารมณ์สำหรับกำหนดกรรมฐานญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทำความเข้าใจในเรื่องอินทรีย์22เนี่ยจะมามีสงสัยว่าเอ๊ะแล้วอินทรีย์ห้าเนี่ยคืออะไรอินทรีย์ห้าก็คืออยู่ในนี้แหละสัตทินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ก็อยู่ในอินทรีย์22นี่แหละแล้วก็ยังมีอินทรีย์ที่เป็นเวทนาอีกห้าก็เป็น10จำง่ายๆอย่างเงี้ยอินทรีย์ที่เป็นเวทนาอีกห้าก็เป็น10แล้วก็อายตนะภายใน6ก็เป็น16แล้วก็มาบวก3นี่ไม่เหมือนเขาก็มีอิทธินรีอิทธิภาวรูปแล้วก็ปุริสินรีแสดงรูปชายแล้วก็ชีวิตินทรีย์3นะแสดงรูปหญิงแสดงรูปชายแล้วก็ชีวิตินทรีย์ความปรากฏอยู่ในทิฏฐิขณะ3ที่16บวกอีก3ก็เป็น19แล้วก็โลกุตระ3จำว่าเป็นโลกุตระก็แล้วกันแต่จะจำชื่อถ้าเป็นภาษาบาลีก็จำยากหน่อยนะเฉพาะออกชื่อก็ยังจำไม่ค่อยจะได้แล้วแต่ว่าเอาแค่รู้ว่าเป็นโลกุตระ3สุดท้ายนะ3ก็คือเบื้องต้นก็คือโสดาปฏิมักจิต1ทำกลางก็คือตรงกลาง6แล้วเบื้องปลายหรือสุดท้ายก็คืออรหัตผลจิต1ดวงแสดงว่า1เบื้องต้น1ดวงสุดท้าย1ดวงตรงกลาง6ดวงที่พระเจ้าแสดงมาเบื้องต้นทำกลางในที่สุดของการบรรลุทุกพ้นทุกด้วยปฏิปทานั้นปฏิปทาไหนก็อินทรีย์5เนี่ยอินทรีย์5ก็คือสัตทินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์และปัญญินทรีย์ในเรื่องนี้ก็อยู่ในกลุ่มอินทรีย์ว่าในเรื่องอินทรีย์ไม่ได้ว่าในเรื่องอื่นก็พูดถึงว่าในอินทรีย์22เนี่ยก็มีอินทรีย์5เป็นเครื่องชำระอินทรีย์ให้หมดจดญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็คงพอจะเข้าใจบ้างแล้ว
ถ้ายังไม่เข้าใจก็ไปศึกษาเพิ่มเติมด้วยการปฏิบัติให้รู้กำหนดรู้เวทนาทั้งห้าทุกกายทุกกายสุขใจทุกใจแล้วก็เฉยๆกำหนดรู้เวทนาทั้งห้านี้ก็จะเข้าใจลึกซึ้งในสภาวะว่ากำหนดรู้มันเป็นยังไงแล้วเรากำหนดรู้ต้องกำหนดรู้ด้วยสติญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็คิดว่าพอสมสมัยได้เวลาการบรรยายในวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาขออำนวยอวยพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่รับฟังคำบรรยายในวันนี้ขอความสุขความเจริญความเจริญก้าวหน้าสุขภาพแข็งแรงเจริญด้วยหน้าที่การงานการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จรุ่งเรืองก้าวหน้าเจริญด้วยจตุรพิทพรชัยทั้ง4ประการเกืออายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติงอกงามไพบูลย์ในธรรมะขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไปขอเจริญพร